ครับไปทางนี้ได้ขวาโอ้ถ้าวันนี้มึงขับวอลโว่มาเป็นไงโอ้ร้องไห้เลยอ่ะร้องไห้พี่เองเพราะว่าการที่เฟชมันนะครับตัวของคูเม่มาร์เก็ตตรงจุดนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับรถเก่งมันไม่น่าไปเลยน้ำเข้ารถหมดแล้วในส่วนของโคเม่มาร์เก็ตในไซส์ที่เน็ตโกลนะคะแต่เราคิดว่าปัจจุบันนี้เนี่ยในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น convenience store เป็นในเรื่องของhyper market อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันค่อนข้างจะ over supply แล้วดังนั้นถ้าเราจะต่อยอดออกไปนะคะหรือแยกออกไปเนี่ยเราคงจะต้องคิดสูตรสำเร็จของเราขึ้นมาภายใต้โคเม่มาร์เก็ตนะคะซึ่งเราอาจจะดำเนินการในอนาคตอันนี้ก็อยู่ระหว่างที่เรากำลังคิดค้นอยู่นะคะว่าสูตรไหนที่มันจะเหมาะกับการที่เราจะน้ำเข้ารถให้เข้ากับกลุ่มลูกค้าในย่านต่างๆนะคะเพราะเราไม่ได้ขยายเยอะนั้นเราก็สามารถที่จะคุกกิ้งของเราเนี่ยในสูตรที่มันเหมือนกับโฮมเมดอะนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันปั๊มออกไปมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่ลูกค้าชื่นชอบแต่ถ้ามันเป็นลักษณะของการโฮมเมดหรือว่าอะไรที่มันเราคิดเป็นพิเศษขึ้นมาเราขยับตัวไปตามกำลังที่เราจะสามารถทำได้เนี่ยเพื่อมันน่าสนใจมากกว่าสาขาก็ได้รับผลตอบรับคือตัวเมมาร์เก็ตนี่เป็นแบรนด์ที่มันเป็นคนที่แบรนด์อยู่แล้วนะลูกค้าจะทราบอยู่แล้วว่าถ้ามาตัวเมมาร์เก็ตเนี่ยเราจะได้สินค้าอะไรไปบ้างนะเฟรชนะคะคุณภาพคุณภาพความหลากหลายสินค้านะคะอันนี้ค่อนข้างที่จะครบนะคะเรามีจัดชิปใหญ่อยู่ที่พารากอนนะคะประมาณ 8,000 ตารางเมตรซึ่งค่อนข้างที่จะได้เรียกว่าครบจริงๆแล้วเราเพิ่งได้รางวัลมาเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตออฟเดอะเยียร์ของRetail Asia Award เมื่อเดือนนี้เอง